กรมอุตุประกาศฉบับที่ 6 เตือนพายุฤดูร้อนประเทศไทยตอนบนมีผลกระทบถึง 26 กุมภาพันธ์ 67 เช็คเลยจังหวัดไหนบ้างต้องเตรียมรับมือกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารวันนี้วันอาทิตย์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับแต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับมารับฟังข่าวสารกันเลยครับวันนี้นะครับ 25 กุมภาพันธ์ 2567 กรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้ออกประกาศเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับที่ 6 มีผลกระทบจนถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2567 โดยระบุว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้นะครับในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนหลายพื้นที่ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับจึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวนะครับระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรนะครับควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงในช่วงและเวลาดังกล่าวไว้ด้วยโดยจะมีผลกระทบดังนี้นะครับวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 ภาคเหนือมีจังหวัดน่านอุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีจังหวัดเลยชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาและบุรีรัมย์ภาคตะวันออกมีจังหวัดนครนายกสระแก้วปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคกลางมีจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยารวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2567 ภาคเหนือมีจังหวัดตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีจังหวัดชัยภูมิและนครราชสีมาภาคกลางมีจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมพระนครศรีอยุธยารวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกมีจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีและระยองจึงขอให้ประชาชนนะครับติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา www.tmb.go.th หรือที่โทร 02-399-4012 ถึง 13 และสายด่วน 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับครับนี่ก็เป็นประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 6 เรื่องพายุฤดูร้อนที่กระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังและถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ